เนี่ยขนมโบราณเนี่ยมันจุกจิกมันไม่เหมือนขนมฝรั่งไอ้เนี่ยมันละเอียดการผสมผิดนิดนึงก็ทำไม่ได้อะไรเงี้ยมาต้องให้ได้สูตรของเขาลูกค้าเขาคอยเนี่ยเขาคอยเป็นเดือนนะไม่ใช่คอยเป็นวันบางคนเนี่ยบอกขนมคนแก่คอยได้ เขาบอกอย่าไปเล่นคนแก่นะอะไรเงี้ยบอกแกเป็นลงไปเดี๋ยวไม่ได้กินขนม อย่ารีบถ่ายไปไหนชิมกันสักก่อนสิลูกยังไม่ได้รีบร้อนอ่ะชิมสักก่อนลูกเดี๋ยวทั้งถ่ายก็ได้ยายยังมีเวลาให้เยอะแยะ ก็ตอนเริ่มแรกนั่นยายก็เรียนตัดเสื้อเดี๋ยวกับพี่สาว3 ปีแล้วยายก็แต่งงานแล้วก็มาอยู่บ้านแฟนทีนี้เขาก็ส่งให้ไปเรียนทำผมยายก็ไปเรียนอยู่3 เดือนแล้วก็กลับไปแล้วก็เขาเปิดร้านอยู่แล้วอะไรก็เป็นช่างทำผมนั่นแต่แกทำขนมอยู่อ่ะทีนี้เราก็พอแกวางพิมพ์แล้วเราก็เสริมมาหัดทำไปความสนใจเรื่องขนมมันเกิดจากความสนใจของคุณยายเองหรือว่าแบบเขาอยากจะสอนเราหรือเปล่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงก็ในทำนองคนโบราณเนี่ยนะเขาก็ห่วงวิชาคือเขาก็ไม่อยากจะบอกใครอะไรใครทีนี้เขาก็ไม่บอกตรงไงเขาก็บอกใช้เราไปซื้อโน่นซื้อนี่อะไรเงี้ยเราก็จดเราก็จำก็ต้องใช้ความอดทนคือเขาใช้ทำอะไรเราก็ทำแล้วตอนที่เรียนที่ต้องแกะสูตรขนมเองผมว่าคนโบราณไม่ค่อยสอนขนมกันนะคะตอนนั้นใช้เวลานานไหมคะกว่าจะแกะสูตรได้ก็ไม่นานหรอกคือเราต้องรีบทำให้เป็นเพราะว่าของนี่เสียไม่ได้ไงอย่างพิมพ์หยอดพิมพ์ปุ๊บเนี่ยถ้าเอาออกมาเนี่ยมันก่อง่ายไงเราก็ต้องรีบทำเพราะมันก็ต้องทำด้วยแบบว่าความอดทนไงร้อนยังไงเราก็ต้องทำ เสียของบ้างอะไรบ้างนี่ความกลัวเรากลัวไม่ได้วิชาไงทีแรกยายทำม้วนนะพอมันร้อนปุ๊บเบี่ยงทิ้งเลย เบี่ยงเลยแหละแบบน่าจะร้อนมากอุ้ยร้อนทำใหม่ๆเนี่ยร้อนจริงๆพอเบี่ยงแล้วแม่เป็นลมว่าไม่มีความอดทนอะไรบ้างเลยเราก็ต้องทนไงเขาว่าคนนึงเราก็ต้องจำว่าเราหยิบยังไงเราทำยังไงอะไรเงี้ยเราก็ต้องรู้วิธีทุกคนจะรู้วิธีนี่โอ้โหคุณยายเคยได้แผลจากการทำขนมไหมโอ้โหเยอะแผลตรงไหนเนี่ยอย่าไปลอยนี่เห็นไหมเนี่ยเป็นอย่างนั้นใช่มันต้องโดนบ้างเนาะเนี่ยเวลากดเนี่ยเวลากดเนี่ยบางทีมันลื่นมันก็บางทีขาเนี่ยโดนทำไม่โดนก็ไม่เคยทำขนมแม้แต่เวลาโดนมันแสบร้อนนะยายต้องปลูกบ้านหางโยเค่แวะเพราะนั่นเลยแบบว่ามาตอนหลังก็คลอดลูกไม่มีใครเลี้ยงก็เลยเลิกจากผมทำไปมันก็ไม่มีความสุขกันนะพูดถึงเราก็ไม่ค่อยได้อยู่กับลูกอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ตัดสินใจบอกหมุนมาทำขนมมันก็เป็นอาชีพมาตลอดแล้วแสดงว่าตอนนั้นคือสามีอยู่ที่บ้านใช่ไหมคือพอเขามาอยู่เดือนหนึ่งมาครั้งก็เขาก็อยู่4-5 วันอะไรอย่างเงี้ยแล้วช่วงนั้นสามีช่วยส่งขนมหรืออะไรอย่างไหมคะไม่ช่วย นับอย่างเดียวแพ็คใส่ถุงอย่างเดียวมันไปส่งเองหมดเลยส่งเองเพราะว่ามันไม่มีตอนนั้นไม่มีใครช่วยลูกเขาก็ไปเรียนกันหมดเลยกันหมดเราก็ช่วยตัวเองแล้วช่วงน้ำท่วมมาค่ะที่แบบขนมไปโอ้โหตอนน้ำท่วมนะตอนนั้น
โอ้ยทำแต่ไอ้ขนมก็ขายดีนะ เราไม่ไปก็ไม่ได้ไอ้ตลกกันตอนนั้นน้ำท่วมขนมก็ขายดีนะที่ไปที่ไหนเขาก็หมดอะไรเงี้ยส่วนมากคนจะหยุดทำไม่มีของขายอะไรเงี้ยมียายนี่แหละที่ทำอ่ะ ต้องต่อสู้กับชีวิตอะคนเรามันต้องต่อสู้ใช้ความอดทนทำอะไรนี่ต้องอดทนซื้อขนมเนี่ยเขาตินิดติหน่อยเนี่ยเราก็ต้องรับฟัง เราก็จะได้ดัดแปลงของเราว่าขนมเนี่ยคนนี้ติอย่างนี้คนนี้ติอย่างนั้นอะไรเงี้ยใครติใครว่าอะไรเนี่ยเราก็ต้องเฉยใช้ความอดทนบอกแม่อดทนมาตั้ง50 กว่าปี สูตรที่มาจากฝั่งของบ้านสามีอะค่ะอยากให้เล่าให้ฟังนิดนึงว่าคิดว่าสูตรมาจากไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไม่ได้บอกว่ามาจากไหนนะแบบว่าก็ทำต่อเนื่องกันมาโบนี่เขาทำงานอยู่ในวังนะคือเขาก็คงจะได้มาจากนั่นแหละแต่ทีนี้ก็เขาก็ไม่ได้อธิบายให้ใครฟังแล้วสูตรขนมเนี่ยคิดว่าน่าจะประมาณแล้วกี่ปีอะคะ เป็น100 ปี เพราะว่ายายก็ต้อง80แล้วเนาะมันก็ต้องเป็น100 ปีอ่ะแล้วช่วงนั้นที่เลี้ยงเด็กๆโตมาเนี่ยทุกคนก็ได้กินขนมตลอดเลยใช่ไหมคะเพราะว่าทำขนมที่บ้านเนี่ยค่ะ เขาก็ไม่ค่อยทานเท่าไหร่หรอกแต่มีเพื่อนอ่ะ เพื่อนเขามาทีนึงนะเยอะนะเพื่อนลูกเขาก็แม่ขอขนมกินหน่อยอะไรหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็กินทุกวันนี้เจอกันบอกโอ้แม่ยังอยากจะเหมือนสมัยก่อน เดี๋ยวนี้คือแบบไปซื้อเขาไม่อร่อยอะไรอย่างเงี้ยก็แบบยายไม่ได้ห่วงว่าเป็นกำไรหรืออะไรเงี้ยใครอยากได้ก็หยิบไปอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนลูกอะนะมันก็เหมือนลูกเราอะ ถ้าเป็นสำหรับคนในบ้านเนี่ยค่ะมีใครที่จะเป็นคนสืบทอด อันนี้ให้ลูกสาวนี่คือให้เขาออกจากงานเนี่ย แล้วให้มารับช่วงเพราะยายไม่ไหวแล้วไงเนี่ยตอนนี้ยายก็ทำแบบว่าทำแล้วบางทีมันก็หมดแรงไว้คือเหนื่อยก็นอนนะพอขยันแล้วก็ลุกขึ้นมาทำมันทำน้อยลงมันไม่ทันกับที่เขาสั่งไงเพราะตอนนี้คนเขาสั่งเยอะ ถ้าทุกวันนี้ทำไม่ค่อยไหวแล้วเนี่ยค่ะแบ่งหน้าที่ยังไงบ้างเลยค่ะ ก็ตอนนี้ก็แบ่งให้ลูกสาวเขาทำทั้งม้วนไปอย่างเดียวเลยแล้วยายก็ทำเกล็ดโฮอย่างเดียว ทีนี้ก็ใครสั่งเกล็ดโฮมาเท่านั้นถุงม้วนทองพับไปกี่ถุงอะไรถุงก็ทำให้เขาทำให้เขารับผิดชอบไปเลย เพราะว่ายายทำเองไม่ไหวแล้วจะเลิกเลยก็เสียดายไงเพราะว่าสูตรเนี้ยมันไม่มีที่ไหนแล้วอะไรแล้วถ้าเลิกไปปุ๊บนี่มันก็สูญไปเลยโดยที่ไม่มีอะไรใครทำต่อ แต่ว่าของมันไม่มีรายได้นะ เห็นอย่างเงี้ยก็แก๊กเนี้ยรายได้ดีนะไม่งั้นยายจะส่งลูกเรียนจบปริญญาตรี4 คนลองคิดดู4 คนนี่ไม่ใช่ย่อย ไหนจะเลี้ยงมาตั้งแต่เกิดเลี้ยงมาจนแบบว่าเขาอนุบาลนี่คนเรียนโรงเรียนต้องเรียนของเอกชนนะ ทุกคนนะไม่เคยให้น้อยหน้าใคร เราก็ทนตรงอ่ะ ยายซื้อผักชีหน่อย ยายซื้อผักชีก่อน เราจะถ่าย ยายซื้อผักชีก่อนคนสวย แล้วยังทำส่งเช้ากับบ่ายอยู่ไหมคะยังทำ2 กะ ไม่ตอนนี้ไม่ทำส่งทางไลน์อย่างเดียว ตอนนี้ได้ทำเรื่องออนไลน์เป็นไอเดียของใครคะ ของหลานของน้ำตาลก็นานกี่เดือนไม่ สองปีนะคะ ใช่พอเขาจบมาเขาก็เห็นยายหิ้วขนมขึ้นรถเมล์เขาบอกยายลำบากเขาก็เลยดิ้นรนหาทำเรื่องให้อะไรให้เขาว่าทางไลน์ก็ดีมีรายการเข้ามาติดต่อหายก็มันก็ได้ออกรายการนี้ออกรายการนู้นนิดรายการนี้หน่อยมันก็ลูกค้าก็เยอะเข้าอะไรเงี้ยขายทางไลน์นี่เราก็ไม่มีเวลา เราก็ทำอย่างเดียวมั่งทำอย่างเดียว จะไปไหนก็ไปไม่ได้ตอนเนี้ย ไม่ทำไม่ได้ลูกค้าเขาคอย เนี่ยเขาคอยเป็นเดือนนะไม่ใช่ว่าคอยเป็นวัน บางคนเนี่ยเขาบอกขนมคนแก่คอยได้
เขาบอกอย่าไปเล่นคนแก่นะอะไรเงี้ยบอกเดี๋ยวเผื่อแกเป็นลมไปเดี๋ยวไม่ได้กินขนม น้ำตาลเขาก็บอกขนมคนแก่รอหน่อยนะคะอะไรเงี้ยน้ำตาลเขาเป็นคนช่างพูดไงเขาก็บอกลูกค้า ถ้าใครคอยไม่ได้ก็คืนเงินไปให้ เอาบัญชีมาอะไรมาเขาก็โอนคืนไปก็ส่วนมากเขาไม่คืนนะเขาบอกอยากกินขนมคนแก่